สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องนากาจิมะนะครับและเช่นเดิมคุณอยู่ในเกม Tale of Grimm ครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับฮีโร่ระดับมิดนะครับซึ่งเป็นธาตุน้ำสายเมจเรียกได้เลยครับว่าเธอน่าสนใจมากครับเพราะว่านอกจากจะเป็นสายจู่โจมแจกดีบัฟและที่สำคัญเนี่ยเธอก็มีความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างฟรีซิ่งด้วยนั่นเองครับเรามาเริ่มกันที่สกิลของเธอนะครับสกิลแรกก็คือ Furious Wave ครับสกิลนี้ลอรูไลจะทำการโจมตีด้วยดาเมจเวท 180% ใส่เป้าหมายครับพร้อมกับโอกาส 50% ที่จะลดคลิเรทของเป้าหมายลง 15% ครับนอกจากนี้สกิลนี้ก็จะสร้างโล่ขึ้นมาครับโดยที่ HP ของโล่เนี่ยจะเท่ากับดาเมจ 50% ที่เราทำไปจากท่าการโจมตีนี้นั่นเองครับสกิลที่ 2 Play Watcher ครับเป็น Passive Skill ที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตี 20% HP 20% แล้วก็ Critical Rate 15% นะครับและนอกจากนี้หากในทีมมีธาตุน้ำก็จะเพิ่มความแรงของ Critical Damage ของลาลูไลโดยคิดเป็น 10% ต่อธาตุน้ำ1ตัวในทีมนั่นเองครับสกิลที่ 3 Elf Dance ครับสกิลนี้เนี่ยจะทำดาเมจเวทใส่ศัตรู2ตัวที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยความรุนแรงถึง 360% นะครับก็ถือว่าเป็นความโจมตีที่รุนแรงมากนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีโอกาส 55% ที่จะฟรีซิ่งศัตรูด้วยนะครับแล้วก็หากกรณีที่ศัตรูเนี่ยมี HP มากกว่า 50% ก็จะทำดาเมจรุนแรงขึ้นอีก 30% นั่นเองครับและสกิลสุดท้ายก็คือ Silent Song ครับเป็น Passive Skill ที่จะเพิ่มอัตรา Critical Rate 20% ซึ่งหากอีกฝ่ายติดสถานะอย่าง Freezing หรือว่า Slow Down เนี่ยก็จะส่งผลให้ลาลูไลทำดาเมจรุนแรงขึ้นไปอีก 30% เลยทีเดียวครับเรียกได้เลยครับว่าตัวละครนี้เนี่ยถ้าคิดไม่ออกจะเอาไปคอมโบกับซินดี้หรือตัวละครสายเวทตัวอื่นที่ใส่สกิล Slow Down ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยทีเดียวต่อมาเรามาดูรูนน่าใช้สำหรับลอรูไลมั่งนะครับจริงๆรูนของเธอก็จะเป็นแนวสายเวทปกติทั่วไปนะครับสกิลแรก Echo เป็นสกิลที่จะส่งผลให้ลอรูไลออกไปช่วยโจมตีมากขึ้นนั่นเองครับสกิลที่2 Swift จะเพิ่มสปีดให้มากขึ้นนะครับทั้งแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หน่วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการชิงความได้เปรียบในการออกตัวก่อนนั่นเองครับเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าสเตตัสของลอรูไลเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้เธอออกตัวได้เร็วกว่าก็มีโอกาสที่จะใส่ดีบัฟให้กับศัตรูรวมถึงเป็นโอกาสในการชิงความได้เปรียบเรื่องของการโจมตีด้วยนะครับสกิลต่อมาที่น่าสนใจก็คือเมจิกครับจะเพิ่มพลังโจมตีเวทแบบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นหน่วยครับและอีกสกิลหนึ่งที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเยอะมากนั่นก็คือโฟกัสครับสกิลนี้เนี่ยดูเผินๆมันใช้ได้แค่2เทิร์นนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการดาเมจเวทแรงๆในช่วง2เทิร์นแรกเพื่อปิดเกมเร็วๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสกิลต่อมาเป็นสายดีบัฟนะครับนั่นก็คือแอสเซติกนั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เมื่อเราเวลาทำการโจมตีเนี่ยก็จะมีการลดอัตราการฮีลแล้วก็การได้รับฮีลของศัตรูลงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสกิลหนึ่งที่น่าสนใจสกิลอีกอันนึงเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวนี้คงจะขาดไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับก็คือครีนส์ครับเพราะว่าครีนส์เนี่ยมันจะช่วยสร้างโอกาสในการล้างดีบัฟออกจากตัวเองนั่นเองครับสกิลต่อมาคือดิสเปลครับสกิล Dispel ตัวนี้มันจะเป็นการล้างบัฟที่ศัตรูมีนะครับก็เรียกได้เลยว่าถ้าเป็นเลดเกมเนี่ย Dispel ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับและอีกสกิลที่น่าสนใจก็คือ Control ครับมันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมศัตรูด้วย Freezing นั่นเองครับหรือพูดง่ายๆก็คือโอกาสติด Freezing ก็จะสูงขึ้นนะครับเหมาะจะใช้ที่เลเวล3ครับถามว่าทำไมต้องเป็นเลเวล3มันเหตุผลมันก็คือไม่ว่าจะเลเวลใดก็ตามคลิเรทจะลดไปถึง 10% เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวล3จะเป็นเลเวลที่ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับส่วนคนที่แบบมีเลเวล1เลเวล2เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะคุ้มกับคลิเรทที่หายไปถึง 10% นั่นเองครับและอีกสกิลหนึ่งนะครับเรียกได้เลยว่าเป็นสกิลที่สร้างโอกาสในการโจมตีให้กับลอรูไลนั่นก็คือ Slow Down ครับการที่ใส่ Slow Down ไปเนี่ยทำให้ทุกการโจมตีของลอรูไลเนี่ยมีโอกาสใส่สถานะ Slow Down ให้กับศัตรูครับแม้ว่าจะเป็น Slow Down เลเวล1แต่ว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยที่จะใส่ให้กับศัตรูเนี่ยก็คือผลของสกิล Silent Song ที่จะส่งผลให้ตัวลอรูไลสามารถโจมตีแล้วก็ทำดาเมจใส่ศัตรูที่มีสถานะนี้รุนแรงขึ้น 30% นั่นเองครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีคำถามว่าแล้วลอรูไลเธออยู่ในเทียร์ไหนนะครับ
ซึ่งตัวผมให้อยู่ใน Tier S นะครับโดยอิงจากความสามารถนะครับแม้ว่าสแตทของเธอจะไม่สูงนะครับแต่ว่าถ้าหากอิงจากความสามารถของเธอดาเมจที่รุนแรงถือว่าเรียกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็นี่ยังไม่นับไอ้บัฟทั้งหลายแหล่ของเธออีกนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วผมว่าการที่เธอจะอยู่แรง S เนี่ยก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูเรื่องราวของลอรูไลนะครับผมได้เตรียมเรื่องราวของเธอมา1บทนะครับแล้วนอกจากนี้เราก็จะมีการสาวประวัติของตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับโดยข้อมูลเนี่ยก็มาจากวิกิพีเดียนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องราวของลอรูไลนั้นเริ่มมาจากทะเลทางตะวันตกอันแสนห่างไกลเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวกาลาสีในดินแดนแห่งออสกาลาสีทุกคนรู้จักแนวปะการังหนึ่งสวยงามแต่อันตรายกาลาสีที่ชำนาญจะไม่ผ่านไปยังแนวปะการังนั้นแต่สำหรับมือใหม่ผู้ไม่รู้ช่างสงสัยเพียงเพราะดูผ่านแผนที่มันก็เหมือนกับทางลัดชั้นดีที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วมีเรื่องเล่ามาว่ามีชายคนหนึ่งเขารอดจากแนวปะการังนั้นมาได้แต่เขาก็ตกอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งชายคนนั้นเอาแต่พร่ำเพ้อถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยงามราวกับเทพธิดาผมของเธอสยายเป็นประกายสีทองงดงามนางร้องเพลงอยู่บริเวณโขดหินหลายคนในเหตุการณ์ต่างขำขันกับเรื่องราวของชายคนนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปเสียงเพลงอันไพเราะอันแสนจะพิศวงดังมาจากแนวปะการังกลายเป็นข่าวที่แพร่กระจายไปดังไฟป่าจนถึงขนาดที่เริ่มมีการเตรียมเรือเพื่อออกผจญภัยหาเทพธิดาในตำนานผู้เป็นที่มาของเสียงงดงามนั้นและนั่นก็เป็นข้อมูลในบทที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยลอรูไลเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของประวัติจริงของเธอนะครับจากวิกิพีเดียเนี่ยบอกว่าลอรูไลเนี่ยเป็นการอ่านแบบเยอรมันนะครับส่วนลอรูไลเนี่ยเป็นการอ่านแบบภาษาอังกฤษโดยลอรูไลเป็นตำนานของไซเรนประเทศเยอรมันกล่าวถึงสตรีที่มีรูปโฉมงดงามเสียงไพเราะเธอมักนั่งร้องเพลงอยู่ที่โขดหินบริเวณแม่น้ำลายเพื่อล่อลวงนักเดินเรือส่วนรูปปั้นของเธอเนี่ยตั้งอยู่ที่อ่าวแม่น้ำลายในเมืองแซงโกรานะครับก็หักสิบประวัติไปหน่อยนะครับในปี 1801 เครแมน เบนทาโนได้แต่งบทดนตรีบัลลาดซูบาฮาฮาฮัมไฮเนอร์บทบัลลาดเนี่ยได้เล่าถึงสตรีนางหนึ่งผู้ทรงเสน่ห์ผู้ถูกกล่าวหาว่าความงามของนางได้นำชายคนหนึ่งไปสู่ความตายแต่แทนที่จะถูกสั่งประหารบีชอปกลับส่งนางไปที่สำนักชีเป็นการลงโทษแทนนั่นเองครับและเมื่อมาถึงโขดหินลอรูไลได้อ้อนวอนขอเหล่าอัศวินที่คุมตัวเธอมาให้โอกาสเธอในการปีนหน้าผาเพื่อชมโขดหินครั้งสุดท้ายเมื่อเธอไปถึงเธอได้หยุดชะงักลงและเริ่มพร่ำเพ้อถึงผู้เป็นที่รักก่อนจะเห็นภาพของชายผู้เป็นที่รักในน้ำแล้วเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตของเธอที่ก้อนหินนั้นและต่อมาหินก้อนนั้นก็ได้นามของเธอมานั่นเองครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของบทบัลลาดในปี 1801 ของเบรนทาโนนั่นเองครับต่อมาในปี 1824 ครับกวีชาวเยอรมันนามไฮริชไอเนอร์นะครับได้ประยุกต์บทเพลงบัลลาดของเบรนทาโนสู่บทกวีในแบบฉบับของเขาครับแล้วได้ใช้ชื่อบทกวีดังกล่าวว่า Die Lorelei นั่นเองครับโดยบทกวีนี้ได้เล่าถึงสตรีในเรื่องว่าเป็นไซเลนนางสังผมสีทองบนหน้าผาของแม่น้ำลายและใช้เสียงและบทขับร้องที่งดงามล่อลวงเหล่านักเดินเรือสู่หายนะนั่นเองครับและต่อมาไม่นานในปี 1837 ผลงานของไฮเนอร์ก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเฟรดริช เซเซอร์ซึ่งนำมาทำต่อในบทเพลงลอรูไลซึ่งโด่งดังในยุคสมัยนั้นจากดนตรีบัลลาดสู่กวีแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงเหมือนไทม์แมชชีนที่ส่งผ่านความคิดสู่ห้วงเวลาจนกระทั่งมาถึงยุคนาซีหรือว่าสงครามโลกครั้งที่2ชื่อของไฮเนอร์ก็ได้ถูกตัดออกเนื่องจากว่าตัวไฮเนอร์นั้นเกิดในครอบครัวของชาวยิวนั่นเองครับอย่างไรก็ดีในเวลาต่อมาศิลปะได้ถูกถ่ายทอดแล้วก็ส่งผ่านกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินท่านอื่นอีกหลายท่านเลยทีเดียวครับอย่างดิมิทรี ชอปตาโกวิชได้แต่งซิมโฟนีหมายเลข 14จนในที่สุดลอรูไลก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ในฐานะเรื่องราวของไซเรนผ่านงานศิลป์ต่างๆหรืออย่างที่เกม Tale of Grimm นำมาเสนอนั่นเองครับและนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกลับมาด้วยคลิปเบาๆก่อนที่จะเข้าสู่เทียร์ลิสต์ทั้ง4สายแบบอัปเดตนะครับแล้วก็วันนี้ช่องนากาจิมะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ